ดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของ KJ อีกครั้งนะคะในวิดีโอนี้นะคะ KJ ก็จะมาสอนถักกระเป๋าใบนี้เลยค่ะทุกคนนี่น้องจะมีชื่อรุ่นว่าน้องเกียวนะคะเพราะว่ารูปทรงของเขาเนี่ยคล้ายๆเกียวเลยนะคะแพทเทิร์นกระเป๋าใบนี้นะคะไม่ได้ยากเลยนะคะอาจจะมีขั้นตอนในการประกอบเยอะนิดนึงนะคะแต่โดยรวมก็คือไม่ได้ยากเลยนะคะก็กระเป๋าใบนี้นะคะ KJ ได้แรงบันดาลใจมาจากกระเป๋าของมิวมิวนะคะตัวต้นฉบับก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะก็คือ KJ ได้แรงบันดาลใจมาจากกระเป๋าใบนั้นนะคะก็เอามาปรับในรูปแบบของโครเชต์ในแบบของ KJ เองนะคะน้องก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะนี่แล้วก็กระเป๋าใบนี้นะคะฟังก์ชันการใช้งานนะคะค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยนะคะก็คือในขั้นตอนการถักอะค่ะเราไม่ต้องติดซิปนะคะเพราะว่ามีหลายๆคนนะคะที่เป็นมือใหม่อะจะมีปัญหาในการติดซิปนะคะแต่กระเป๋าใบนี้ก็คือ KJ จะใช้เป็นการติดกระดุมแม่เหล็กด้านในนะคะแล้วก็ตัวกระเป๋าใบนี้มันจะมีลูกเล่นนิดนึงก็คือเราสามารถนี่นะคะทำให้ปากกระเป๋ากว้างแบบนี้ได้นะคะก็คือถ้าเราอยากให้ตัวกระเป๋าเป็นทรงเกี๊ยวนะคะเราก็สามารถดึงแบบนี้รูดแบบนี้นะคะน้องก็จะเป็นทรงแบบนี้คล้ายๆเกี๊ยวแบบนี้เลยนะคะทรงเขาก็จะสวยออกมาแบบนี้นี่นะคะนี่ก็เวลาเราสะพายนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ขนาดของน้องก็กำลังดีเลยนะคะไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่มากนะคะนี่แล้วก็น้ำหนักเบานะคะน้ำหนักไม่ได้หนักนะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นแบบที่ไม่มีตัวห้อยกระเป๋าอยู่นะคะนี่น้องค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะคะแล้วก็ดูมีสไตล์ด้วยนะคะนี่พอสะพายออกมาก็จะออกมาประมาณนี้นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะก็คือเป็นต้นฉบับนะคะในการทำแพทเทิร์นของ KJ นะคะนี่สะพายออกมาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะน้องค่อนข้างน่ารักเลยนะคะนี่ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการถักกันเลยนะคะค่ะสำหรับอุปกรณ์ในวิดีโอนี้นะคะ KJ จะใช้เป็นเชือกฟอกนิ่มนะคะขนาดเส้นจะอยู่ที่2ถึง2.5 มิลนะคะ KJ จะใช้อยู่ที่ทั้งหมด380 กรัมนะคะเพื่อนๆสามารถใช้ไหมได้ทุกชนิดเลยนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยว่าอยากให้ตัวกระเป๋าเนี่ยมีความอยู่ทรงมากน้อยประมาณไหนนะคะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆใช้ไหมที่มีความนิ่มจนเกินไปเนี่ยตัวกระเป๋าจะไม่อยู่ทรงนะคะที่ KJ เลือกใช้เป็นเชือกฟอกนิ่มเนี่ยเพราะ KJ อยากให้ตัวกระเป๋าเนี่ยมีความอยู่ทรงตั้งสวยนะคะต่อไปนะคะ KJ ก็จะใช้เข็มเบอร์5/0นะคะหรือว่าขนาด3มิลเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นเข็มหลักเลยในการถักเลยนะคะส่วนเข็มอีกเบอร์หนึ่งนะคะก็คือขนาด4มิลนะคะหรือว่า7/0เนี่ย KJ เอาไว้ถักสายหูรูดนะคะแล้วก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมเป็นกรรไกรเข็มเก็บปลายไหมแล้วก็สติชมาร์กเกอร์นะคะแล้วก็ KJ จะใช้เป็นตัวห่วงวงกลมแบบนี้นะคะขนาดห่วงก็จะอยู่ที่ประมาณ3เซนติเมตรนะคะ KJ จะใช้ทั้งหมด4ห่วงนะคะแล้วก็จะมีเป็นกระดุมแม่เหล็กตัวนี้นะคะขนาดของกระดุมแม่เหล็กก็จะอยู่ที่ประมาณ2เซนติเมตรนะคะประมาณนี้ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะค่ะเราก็จะมาเริ่มต้นถักตัวกระเป๋ากันก่อนเลยนะคะก็อันนี้ KJ ได้ถักไว้เสร็จแล้วนะคะก็วิธีการถักตัวกระเป๋าเนี่ยเป็นวิธีการถักแบบพื้นฐานนะคะก็คือเพื่อนๆมือใหม่ก็สามารถถักได้นะคะก็รายละเอียด KJ ทิ้งไว้ด้านบนนี้นะคะก็เดี๋ยว KJ จะมาบอกวิธีการถักนิดนึงแล้วกันนะคะก็เริ่มต้นนะคะ KJ จะถักโซ่ทั้งหมดนะคะ54โซ่หรือใครที่อยากได้ตัวกระเป๋าค่ะมีความกว้างกว่าของ KJ นะคะก็ให้เพิ่มจำนวนโซ่ขึ้นไปหรือว่าลดจำนวนโซ่ลงนะคะถ้าอยากได้กระเป๋ามีขนาดความกว้างที่น้อยกว่าของ KJ นะคะหลังจากที่ถักโซ่ครบ54โซ่แล้วนะคะเริ่มต้นในแถวที่1เนี่ยเราจะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก X ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะแต่เราจะถักลงไปตรงโซ่ด้านหลังนะคะเราจะถักลงไปในโซ่ด้านหลังแบบนี้นะคะเราจะถัก X ลงไปในทุกๆหลักโดยถักด้านหลังนะคะหลังจากที่เราถักเสร็จในแถวที่1ขึ้นไปในแถวที่2เราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราก็จะถัก X ลงไปในทุกๆหลักไปจนถึงหลักสุดท้าย KJ จะถักแบบนี้นะคะทั้งหมด60แถวนะคะขนาดความกว้างข
ของชิ้นงานนะคะจะอยู่ที่ประมาณ29เซนติเมตรนะคะส่วนความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ29เซนติเมตรเหมือนกันนะคะตอนที่หลังจากที่เพื่อนๆถักครบ60แถวแล้วนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงเนี่ยค่ะจุดที่เราฝั่งที่เราเริ่มต้นที่เราถักโซ่ตรงเนี้ยมันจะกว้างกว่าฝั่งด้านบนนิดนึงนะคะก็ KJ จะใช้วิธีการดึงแบบนี้นะคะก็คือเราวัดด้านล่างได้29เซนติเมตรใช่ไหมคะก็ด้านบนเนี่ยเราก็จะเอาตัวเนี่ยนะคะสายวัดเนี่ยมาลองวัดดูถ้าได้ไม่ถึง29เซนติเมตรมันจะขาดนิดนึงอะค่ะก็ให้เราจัดทรงนะคะดึงตัวชิ้นงานเนี่ยให้ขนาดเขาเท่ากันนิดนึงแบบนี้นะคะเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการถักตัวของตัวกระเป๋านะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักในส่วนด้านบนนะคะที่เราเอาไว้ใส่สายหูรูดนะคะก็วิธีการนะคะเราก็จะมาร์กหลักเลขตรงนี้ไว้ก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะพลิกชิ้นงานค่ะโดยที่เราจะไม่ถักโซ่หนึ่งนะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักแรกแต่เราจะถักลงไปในแบ็กลูปด้านหลังในเส้นด้านหลังตรงนี้นะคะนี่อันนี้เราก็ได้ x แล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะแทงเข็มลงไปตรงนี้นะคะแบบนี้เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านอันนี้จะเป็นหลักแรกของแถวนี้นะคะเราก็จะใช้ Stitch Marker มาร์กหลักด้านบนไว้แบบนี้หลังจากนั้นให้เพื่อนๆใช้ Stitch Marker อีกอันนึงนะคะมามาร์กจุดด้านล่างตรงนี้นะคะก็คือหลักตรงนี้ไว้นะคะเพราะเดี๋ยวเวลาเราจะถักด้านข้างแบบนี้เราจะได้ไม่งงว่าหลักนี้คือหลักสุดท้ายนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะแต่เราจะถักลงในแบ็กลูปแบบนี้นะคะนี่แบบนี้นะคะเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถัก f นะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราไปต่อกันที่แถวที่2นะคะเราจะพลิกชิ้นงานแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักแรกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะแทงเข็มลงไปตรงนี้นะคะนี่แทงทะลุ2เส้นแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเกี่ยวไหมลอดผ่านแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงอันนี้จะเป็นหลักแรกของแถวนะคะก็ให้เพื่อนๆใช้ Stitch Marker มาร์กไว้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแบบนี้นะคะเราจะถัก F นะคะลงไปจนถึงหลักสุดท้ายใช่ไหมคะหลังจากนั้นในแถวที่3นะคะเราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะก็คือ KJ จะถักทั้งหมด3แถวแถวที่1แถวที่2แล้วก็แถวที่3นะคะก็เดี๋ยวเราจะถักให้ครบทั้งหมด3แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถักครบ3แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะตัดไหมแต่ตอนที่เราตัดไหมอะค่ะให้เหลือปลายไหมไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเย็บตัวนี้นะคะก็คือเราจะพับแล้วก็เย็บตัวนี้ติดเข้ากับ
กระเป๋าแบบนี้นะคะเราก็ตัดไหมได้เลยแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเย็บตัวกระเป๋าเข้าด้วยกันก็เราจะใช้เข็มเก็บปลายไหมแบบนี้นะคะสอดไหมเข้าไปในเข็มนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะเอาฝั่งนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะอันนี้ก็คือฝั่งที่เราเริ่มต้นแถวแรกนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นฝั่งตรงนี้ด้านหลังแบบนี้เห็นไหมคะมันจะเหลือ1เส้นแบบนี้เราจะเอาไว้ด้านนอกนะคะหลังจากนั้นเราก็จะพลิกกลับมาฝั่งนี้แล้วเราจะพับตัวนี้นะคะเข้าหากันนี่แบบนี้นะคะนี่แล้วเราก็จะเย็บตัวนี้นะคะเข้าด้วยกันโดยเราจะพับแบบนี้นะคะนี่อันนี้ก็คือ F แถว F แรกนะคะแล้วเราก็จะพับชนกันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปนี่นะคะตรง2เส้นอันนี้จะเป็น F นะคะตรงหลักเนี่ยจะเป็น F ใช่ไหมคะแล้วมันจะมี2เส้นแบบนี้นี่นะคะเราก็จะแทงเข็มเข้าไป2เส้นแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะแทงเข็มลงไปใน2เส้นถัดไปแบบนี้แล้วให้เราแทงทะลุขึ้นมาในหลักที่2ด้านบนด้วยนะคะแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะแทงเข็มลงไปข้างล่าง2เส้นแบบนี้แล้วก็แทงกลับขึ้นมาในหลักถัดไปแบบนี้นะคะนี่เราก็จะเย็บแบบนี้นะคะไปสุดแถวเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่เย็บเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเก็บไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเราจะเอาฝั่งนี้ค่ะเป็นด้านถูกนะคะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านผิดนะคะให้เพื่อนๆสังเกตฝั่งนี้มันจะเหลือ1เส้นแบบนี้นะคะอันนี้คือฝั่งที่เพื่อนๆเย็บชิ้นงานติดเข้ากันแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นฝั่งที่มันเหลืออีก1เส้นแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆพลิกกลับชิ้นงานแบบนี้นะคะเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าอันนี้คือฝั่งที่เพื่อนๆได้เย็บชิ้นงานไปนะคะแล้วมาด้านล่างตรงนี้เราจะใช้stitch marker mark แถวแรกหลักแรกกับหลักสุดท้ายไว้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะนำไหมอีกเส้นหนึ่งมานะคะแล้วก็พัน slip knot หลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงไปในหลักแรกแต่เราจะแทงแค่เส้นด้านหลังแบบนี้นะคะแบบนี้แล้วก็ถักโซ่2แบบนี้นะคะตรงโซ่2ตรงนี้จะเป็นหลักแรกก็ให้เพื่อนๆใช้ stitch marker mark ไว้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยแต่เราจะถักใน back loop แบบนี้นะคะหลังจากที่เราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายใช่ไหมคะเราไปเริ่มต้นแถวที่2เราก็จะถักเหมือนกันเลยกับฝั่งนี้นะคะวิธีการถักแถวที่2กับแถวที่3จะเหมือนกันนะคะก็เราจะถักนะคะให้ครบทั้งหมด3แถวพอเราถักครบ3แถวแล้ว
เราก็ตัดไหมโดยเราเหลือปลายไหมไว้นะคะเพื่อที่จะเย็บแล้วก็เวลาเย็บเราจะเย็บเหมือนกันเลยนะคะกับฝั่งนี้นะคะสังเกตเวลาพับก็จะต้องพับมาฝั่งเดียวกันนะคะกับฝั่งนี้ก็คือมันจะต้องเหมือนกันนะคะกับฝั่งนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักนะคะทั้งสองฝั่งเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่แบบนี้เลยนะคะต่อไปนะคะ KJ ก็จะมาถัก X นะคะตรงด้านข้างชิ้นงานแบบนี้นะคะอันนี้ฝั่งนี้ KJ ได้ถักไว้เสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยว KJ จะมาโชว์วิธีการถักฝั่งนี้ให้ดูนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะนำไหมมานะคะแล้วก็พันสลิปน็อตหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะอันนี้จะเป็นหลักที่เรามาร์กใช่ไหมคะให้เพื่อนๆแทงเข็มลงตรงนี้ก่อน1 ครั้งนี่นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่1แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเอา Stitch Marker ออกค่ะแล้วเราก็จะถัก X ลงไปแล้วเราก็จะใช้ Stitch Marker มาร์กกลับไปเหมือนเดิมนะคะอันนี้จะเป็นหลักแรกของแถวนะคะหลังจากนั้นเราจะถัก X นะคะลงไปทั้งหมด23หลักนะคะรวมหลักแรกด้วยก็จะเป็น24หลักนะคะค่ะหลังจากที่เราถักนะคะ x ครบ24 x แล้วนะคะรวม x แรกด้วยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในหลักถัดไปค่ะเราก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักตรงนี้ไว้นะคะแล้วให้เรานะคะถัก x นะคะลงไปทั้งหมดอีก12หลักนะคะรวมหลักที่เรามาร์กตรงนี้ด้วยก็จะเป็น13หลักนะคะอันนี้นะคะเราก็ถักครบ13หลักแล้วนะคะก็นับจากหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะครบทั้งหมด13หลักแล้วนะคะเราก็จะใช้ Stitch Marker มาร์กหลักที่13ไว้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะมาจนถึงหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะเราจะได้ทั้งหมด24หลักนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้ใช่ไหมคะก็ให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยค่ะแล้วก็เก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะโดยเราจะใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเก็บงานให้เรียบร้อยเลยค่ะส่วนฝั่งนี้ก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวสายที่คาดรอบกระเป๋านะคะเดี๋ยวเคเจจะขึ้นภาพให้ดูนะคะว่าเป็นสายตัวไหนนะคะก็เราจะเริ่มถักจากด้านหลังของกระเป๋ากันก่อนนะคะก็คือตัวสายตัวนี้ค่ะจะมีด้านหน้ากับด้านหลังนะคะก็เคเจจะเริ่มถักจากด้านหลังนะคะโดยเราจะเอาห่วงวงกลมมาแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะแทงเข็มนะคะลงไปในห่วงวงกลมแบบนี้เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงแบบนี้นะคะเวลาที่เราถักก็เก็บปลายไหมด้านหลังไปด้วยเลยนะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะจำนวน 4x นะคะ
แบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้ตัวสายอะค่ะมันมีความใหญ่กว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวน x ขึ้นไปได้นะคะต่อไปนะคะเราก็จะไปเริ่มต้นแถวที่อันนี้ KJ จะนับเป็นแถวแรกนะคะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นแถวที่2กันเลยนะคะก็เราจะถักโซ่1แล้วเราก็จะพลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นนะคะ KJ ก็จะนำปลายไหมแบบนี้นะขึ้นมาแล้วเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักแต่เราจะถักแบบ back loop นะคะก็คือแทงลงไปในเส้นเดียวแบบนี้แล้วเราเอาปลายไหมไว้บนเข็มแบบนี้นะคะถัก x ค่ะนี่แบบนี้นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่3เราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะแต่เราจะแทงเข็มลงไปแบบนี้ในเส้นข้างหลัง1แล้วก็อีกเส้นหนึ่งด้านล่างเราจะแทงเข็มลงไป2เส้นแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านอีกครั้งหนึ่งนี่นะคะก็ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะนี่แถวที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่4แล้วก็แถวอื่นๆเราจะถักเหมือนกันเลยนะคะก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานแล้วก็ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะนี่นะคะแถวที่4เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแนวแถวอื่นๆเราจะถักเหมือนแถวที่4เลยนะคะเราจะถักให้ได้ความยาวนะคะก็คืออันนี้เราจะวางชิ้นงานไว้แบบนี้นะคะแล้วเราก็ถักยาวมาจนถึงฝั่งนี้พอเราถักยาวมาจนถึงฝั่งนี้เราจะถักเผื่อไปอีกสักประมาณ1คืบแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะว่า KJ จะถักทั้งหมดกี่แถวนะคะค่ะนี้ KJ ก็ถักจนได้ความยาวของสายที่ KJ ต้องการแล้วนะคะวิธีการวัดนะคะเราก็จะเอาตัวสายเนี่ยค่ะมาทาบเข้ากับตัวกระเป๋าแบบนี้นะคะนี่ให้ได้ประมาณหนึ่งนะคะเวลาเราพับออกมาเนี่ยตัวชิ้นงานจะอยู่ประมาณนี้นะคะอันนี้จะเป็นฝั่งด้านหน้าส่วนฝั่งนี้จะเป็นด้านหลังของตัวกระเป๋านะคะนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมดนะคะถ้าให้เรานับนะคะวิธีการนับง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมี2ฝั่งแบบนี้นะคะให้เรายึดฝั่งนี้นะคะแล้วนับเป็นคู่ก็คืออันนี้จะเป็นแถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4นะคะก็คือนับขึ้นไปนะคะจะได้ทั้งหมด56แถวนะคะของ KJ เนี่ยถักจนครบ56แถวแล้วใช่ไหมคะ KJ ก็จะตัดไหมนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเก็บชิ้นงานนะคะก็วิธีการเก็บปลายไหมนะคะเดี๋ยว KJ จะโชว์ให้ดูนะคะนี่นะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าเพื่อนๆจะจบแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือแถวที่56นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงไปตรงนี้ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็แทงเข้าไปแบบนี้
แทงกลับมาในหลักถัดไปแบบนี้แล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะตรงนี้อันนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะนี่เราจะถักทั้งหมด2เส้นแบบนี้นะคะนี่ขนาดความยาวของสายนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ39เซนติเมตรครึ่งนะคะนี่ก็เดี๋ยวเราจะถักให้ครบทั้ง2เส้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเย็บตัวสายตัวนี้นะคะติดเข้ากับกระเป๋านะคะเริ่มต้นนะคะเคเจอยากจะให้เพื่อนๆใช้สติทมาร์กเกอร์นะคะมาร์กอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าอยากให้ตัวสายอะค่ะอยู่ประมาณไหนนะคะเพื่อนๆก็สามารถลองกะดูได้นะคะแต่ของ KJ เนี่ยนะคะถ้าเราจะนับจากหลักด้านข้างตรงนี้นะคะ KJ จะนับไปทั้งหมด11หลักนะคะแล้วก็มาร์กหลักที่11ไว้ฝั่งนี้เราก็จะทำเหมือนกันนะคะส่วนด้านล่างฝั่งนี้เราจะทำเหมือนกันเลยนะคะเพราะว่าเวลาเรามาร์กจุดเนี่ยเวลาเราเย็บเนี่ยตัวสายมันจะได้ตรงกันนะคะนี่เพื่อนๆจะสังเกตว่านี่นะคะถ้าเรามาร์กจุดไว้เนี่ยเวลาเราเย็บสายเนี่ยนี่นะคะตัวสายเนี่ยเขาก็จะตรงกันแบบนี้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มาร์กเนี่ยบางทีมันอาจจะนี่นะคะไม่ตรงกันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะวิธีการเย็บนะคะเราก็จะใช้เข็มเก็บปลายไหมแบบนี้นะคะแล้วก็สอดไหมเข้าไปอันนี้เคเจจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะแล้ววิธีการเย็บนะคะก็คือเราจะแทงจากด้านในของตัวกระเป๋านะคะอย่าลืมนะคะสิ่งสำคัญฝั่งนี้จะเป็นด้านนอกด้านถูกของตัวกระเป๋านะคะส่วนฝั่งนี้จะเป็นด้านในของกระเป๋านะคะก็ KJ นะคะจะวางนี่นะคะเอาไว้ด้านในของ Stitch Marker แบบนี้นะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันเราจะวางในตำแหน่งแบบนี้นะคะนี่นะคะแบบนี้เลยนะคะจากนั้นวิธีการเย็บนะคะก็ KJ จะแทงเข็มจากด้านล่างนะคะทะลุขึ้นมาแบบนี้อันนี้ KJ ทำให้ดูเฉยๆนะคะแบบนี้ใช่ไหมคะหลังจากนั้นเพื่อนๆก็แทงลงกลับไปแทงขึ้นกลับมาเราจะเริ่มเย็บทีละฝั่งเราจะเย็บฝั่งนี้ก่อนนะคะหลังจากเสร็จจากฝั่งนี้เราก็จะเย็บกลับมาฝั่งนี้นะคะเราจะเย็บแค่ถึงจุดตรงนี้นะคะส่วนตรงเนี้ยเราจะทิ้งไว้แบบนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อกับสายอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเราจะเย็บจากฝั่งนี้ทีละฝั่งมาจนถึงฝั่งนี้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆข้ามมาฝั่งนี้แล้วเราก็จะเย็บกลับมาตรงจุดนี้หลังจากนั้นก็ตัดไหมแล้วก็เก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเย็บเหมือนกันนะคะนี่เราจะวางแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเริ่มเย็บทีละฝั่งมาจนถึงจุดตรงนี้หลังจากนั้นให้เราเย็บมาทางนี้นะคะแล้วก็เย็บกลับขึ้นไปแบบนี้แล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยว KJ จะไปเย็บตรงนี้นะคะให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะค่ะนี้หลังจากที่ KJ เย็บเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่แล้วก็ KJ นะคะได้เย็บตัวกระดุมแม่เหล็กติดเข้ากับด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครอยากติดกระดุมแม่เหล็กก็สามารถทำได้ในขั้นตอนนี้เลยนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้ฝั่งนี้เราจะก็คือจะเป็นด้านหน้านะคะส่วนฝั่งนี้ก็คือจะเป็นด้านหลังนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักด้านข้างของตัวกระเป๋านะคะอันนี้ก็คือเป็นแผ่นที่ KJ ถักไว้เสร็จแล้ว1แผ่นนะคะเราจะถักทั้งหมด2แผ่นนะคะก็คือเริ่มต้นนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ถักไซส์เดียวของ KJ นะคะบางคนอาจจะใช้ไหมขนาดไหมที่แตกต่างกันนะคะหรือว่าอยากได้กระเป๋าไซส์ที่แตกต่างจากของ KJ นะคะก็เดี๋ยว KJ จะมาสอนวิธีหาจำนวนหลักในการถักด้านข้างของตัวกระเป๋านะคะ
ก็เริ่มต้นนะคะเพื่อนๆจำได้ไหมคะที่ KJ ให้เพื่อนๆถักแล้วก็มาร์กในส่วนฝั่งนี้ใช่ไหมคะก็คือให้เพื่อนๆนะคะกะระยะดูนะคะว่าเพื่อนๆอยากได้ฐานกว้างประมาณไหนนะคะถ้าอยากได้ฐานกว้างประมาณนี้ก็ใช้ Stitch Marker มาร์กไว้นะคะหลังจากนั้นก็ให้นับจำนวนหลักจาก Stitch Marker ไปจนถึงอีก Stitch Marker หนึ่งว่าได้เท่าไหร่นะคะของ KJ อยากได้กว้างประมาณนี้นะคะก็นับแล้วจะได้ทั้งหมด13หลักนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมานับหลักที่เหลือด้านข้างของตัวกระเป๋านะคะของ KJ เนี่ยหลักด้านข้างทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่24หลักนะคะส่วนฐานตรงกลางเนี่ยจะอยู่ที่ทั้งหมด13หลักนะคะก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยหาฐานจำนวนหลักของฐานที่เพื่อนๆต้องการก่อนนะคะอยากได้กว้างประมาณไหนก็ลองนับดูนะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆนับนะคะด้านข้างหลักที่เหลือด้านข้างของตัวกระเป๋าตรงนี้นะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะเราก็จะมาในขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะก็คือด้านข้างของตัวกระเป๋านะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะพัน slip knot หลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปตามจำนวนหลักของฐานที่เพื่อนๆนับได้อะค่ะของ KJ นับได้13หลักนะคะก็คือในช่วงตรงนี้ช่วงกลางของตัวกระเป๋าเนี่ยค่ะของ KJ จะอยู่ที่13หลักนะคะเราก็จะถักโซ่ไปทั้งหมด13โซ่นะคะค่ะหลังจากที่เราถักได้ตามจำนวนโซ่ที่เราต้องการแล้วนะคะต่อไปเราไปเริ่มแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยสำหรับมือใหม่นะคะแนะนำให้ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้นะคะนี่นะคะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่3แล้วก็แถวอื่นๆนะคะเราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะของ KJ นะคะตัวด้านข้างของหลักที่เหลือตรงนี้นะคะนี่ฝั่งนี้จะอยู่ที่24หลักนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะอยู่ที่24หลักเราจะยึดแค่ฝั่งเดียวนะคะก็คืออยู่ทั้งหมดที่24หลักนะคะก็ KJ จะถักจำนวนแถวเนี่ยทั้งหมด22แถวก็คือสมมุติว่าของเพื่อนๆเนี่ยจำนวนหลักเนี่ยนับได้ทั้งหมด26หลักใช่ไหมคะในส่วนตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆถักจำนวนแถวในแผ่นตรงนี้ค่ะทั้งหมด24แถวนะคะของ KJ เนี่ยนับได้ทั้งหมด24หลัก KJ จะถักทั้งหมด22แถวนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่เราถักครบจำนวนแถวที่เราต้องการแล้วนะคะค่ะนี้หลังจากที่ถักครบ22แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาถัก x วนรอบชิ้นงานนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะถักโซ่1แบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักสุดท้ายไว้ก่อนแบบนี้หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปตรงหลักที่มี Stitch Marker อยู่ตรงนี้นะคะ1x เราก็ใช้ Stitch Marker อีกอันหนึ่งนะคะมาร์กหลักตรงนี้ไว้จากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะค่ะนี้เราก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายใช่ไหมคะในหลักสุดท้ายเราจะถัก 2x ลงไปค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะใช้ Stitch Marker นะคะมาร์ก x ตรงนี้ไว้แบบนี้หลังจากนั้นเราจะถัก x ลงไปในทุกๆหลักนะคะนี่นะคะพอเราถักมาถึงหลักสุดท้ายของฝั่งนี้นะคะเราจะถัก 2x ลงไปค่ะ
จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักตรงนี้ไว้นะคะ อันนี้ x ตรงนี้แล้วก็เราจะมาร์กหลักตรงนี้ไว้นะคะจากนั้นก็ถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะพอเราถักมาจนถึงฝั่งนี้นะคะตรงหลักสุดท้ายเราจะถัก 2x ลงไปค่ะเราจะใช้ Stitch Marker นะคะมาร์ก x ตรงนี้ไว้นะคะจากนั้นก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะพอมาถึงหลักสุดท้ายตรงนี้เราก็จะเอา Stitch Marker ออกนะคะแล้วก็ถัก x ลงไปค่ะแล้วก็ใช้ Stitch Marker มาร์กกลับไว้เหมือนเดิมเลยนะคะหลังจากนั้นก็ตัดไหมได้เลยแล้วเราก็จะเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะโดยเราจะแทงลงไปในหลักแรกตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงให้แน่นเลยให้หลักสุดท้ายกับหลักแรกเนี่ยติดกันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเก็บสอดไหมเข้าไปด้านหลังแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะแบบนี้ส่วน Stitch Marker 2 หลักนี้นะคะเราจะทิ้งไว้แบบนี้นะคะเพราะว่าเวลาเราเชื่อมต่อชิ้นงานนะคะถ้าเราเอา Stitch Marker 2 หลักนี้ออกแล้วเดี๋ยวเราจะสับสนนะคะเพราะว่ามันจะดูคล้ายๆกับ3หลักตรงนี้ใช่ไหมคะก็ตอนที่เราถักเชื่อมต่อเนี่ยเราก็ค่อยดึงเอา Stitch Marker ออกนะคะนี่อันนี้ในส่วนด้านข้างของกระเป๋าเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเราจะถักทั้งหมด2ชิ้นนะคะก็เดี๋ยว KJ จะถักให้ครบทั้ง2ชิ้นเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาประกอบด้านข้างของกระเป๋าเนี่ยค่ะติดกับตัวกระเป๋านะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆนี่นะคะวางด้านถูกของกระเป๋าเอาไว้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะเอาแผ่นตรงนี้มานะคะก็คือนี่อันนี้จะเป็นด้านถูกอันนี้จะเป็นด้านผิดนะคะก็ให้เพื่อนๆค่ะเอาด้านถูกเนี่ยประกบแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะนำไหมมานะคะแล้วเราก็จะพันสลิปน็อตแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะแทงเข็มลงไปนะคะในหลักที่มี Stitch Marker อยู่แบบนี้แล้วเราก็จะแทงอีกทะลุไปอีกหลักหนึ่งฝั่งนี้ด้วยนะคะเราจะแทงทะลุทั้ง2ฝั่งเลยแล้วเราก็จะเอา Stitch Marker ออกแล้วเราก็จะเกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้นะคะหลังจากนั้นถักโซ่1แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักเดิมค่ะแบบนี้นะคะเช็คนะคะให้ตรงกับหลักแรกนะคะแบบนี้เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักถัดไปโดยเราจะแทงทะลุทั้ง2ฝั่งแบบนี้นี่นะคะก็คือเราจะใช้การเชื่อมต่อโดยการถัก x นะคะหลังจากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปถัก x นะคะนี่เราก็จะถักแบบนี้นะคะนี่ลงไปในทุกๆหลักนะคะพอเราถัก x นะคะมาจนถึงฝั่งนี้แล้วเราก็จะถักมาแบบนี้นี่นะคะแล้วก็ถักขึ้นมาแบบนี้นี่นะคะนี่ประกอบเข้าเป็นแบบนี้นะคะนี่หลังจากที่เราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็ถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมได้เลยหลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งนี้เวลาที่เราจะเริ่มฝั่งนี้ใช่ไหมคะเราก็จะทำเหมือนกันโดยเราจะพลิกกลับแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเอานี่เราจะเอาแผ่นนี้นะคะเอามาประกบฝั่งนี้เราก็เริ่มถักเหมือนเดิมเลยนะคะเราจะทำให้เสร็จทั้ง2ฝั่งนะคะพอถักเสร็จเนี่ยเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะพลิกกลับกระเป๋าออกมาก็จะได้แบบนี้เลยนะคะนี่อันนี้จะเป็นด้านในนะคะตอนที่เราเชื่อมต่อก็จะออกมาประมาณนี้นะคะนี่ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักสายของกระเป๋ากันนะคะจะเป็นสายสะพายของกระเป๋านะคะก็เริ่มต้นนะคะเพื่อนๆจะเริ่มจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะแต่เคเจจะเริ่มแบบนี้นะคะนี่ก็คือเริ่มจากด้านในถักจากด้านในแบบนี้นะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปในห่วงนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมถักโซ่1ล็อกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะทั้งหมด 4x แต่เวลาเราถักให้เราถักเก็บปลายไหมตรงนี้ไปด้วยนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ KJ จะนับเป็นหลักแรกนะคะต่อไปหลักที่2เราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยแต่เราจะถักในแบ็กลูปนะคะในเส้นด้านหลังเวลาเราถักเนี่ยก็ให้เก็บปลายไหมอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่3เราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะเราจะแทงเข็มลงไปแบบนี้นะคะเส้นเดียวแล้วก็แทงไปอีกครั้งหนึ่งตรงนี้อีก1เส้นถัก x แบบนี้นะคะในหลักถัดไปเราก็จะทำเหมือนกันแทง2เส้นแบบนี้เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านนี่นะคะนี่มันจะต้องแทง2เส้นแบบนี้นะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปเดี๋ยวเคเจจะทำให้ดูอีก1แถวนะคะแถวที่4เราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นนะคะเราก็จะทำตามสเต็ปเดิมเลยนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะจนได้ความยาวของสายที่เพื่อนๆต้องการนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะว่า KJ จะได้ทั้งหมดกี่แถวนะคะแล้วก็เราจะกลับมาดูวิธีการเชื่อมต่อในฝั่งนี้ด้วยนะคะนี่นะคะหลังจากที่ KJ ถักจนได้ความยาวของสายที่ KJ ต้องการแล้วนะคะKJ นะคะจะถักอยู่ที่ทั้งหมด80หลักนะคะก็คือวิธีการนับหลักนะคะก็ให้เพื่อนๆนับแบบนี้นะคะนี่1 2 3 4 5 6แบบนี้ขึ้นไปนะคะจนได้ทั้งหมด80หลักตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาดูวิธีการเชื่อมต่อกับตัวนี้กันนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆพลิกแบบนี้นะคะก็เราก็จะถักโซ่1แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะแทงลงไปเส้นเดียวก่อนแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเอาเข็มนี่นะคะเอาทาบตามในวิดีโอเลยนะคะแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะเกี่ยวอีกเส้นหนึ่งแบบนี้
นี่นะคะก็คือให้ตัวห่วงเนี่ยอยู่ระหว่าง2เส้นตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x ค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะทำในหลักถัดไปนะคะก็คือแทงเส้นเดียวก่อนหลังจากนั้นก็จะแทงอีกเส้นหนึ่งแบบนี้นี่นะคะให้ห่วงอยู่ระหว่างกลาง2เส้นนี้นะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถตัดไหมได้เลยค่ะแล้วก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเก็บงานให้เรียบร้อยเลยค่ะโดยเราจะแทงขึ้นไปแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะจากนั้นก็ตัดไหมได้เลยค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวสายอีกฝั่งหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นฝั่งด้านหน้าแต่เราจะเริ่มถักกับตัวห่วงก่อนแล้วค่อยมาติดนะคะก็คือวิธีการถักเหมือนกันเลยกับตัวนี้นะคะเพียงแค่ว่าเราจะเริ่มจากห่วงแล้วก็ทำวิธีการเดียวกันเลยกับสายตัวนี้นะคะหลังจากถักจนครบ80หลักแล้วนะคะวิธีการเชื่อมต่อเราก็จะเชื่อมต่ออีกฝั่งหนึ่งนะคะวิธีการเชื่อมต่อเหมือนกันเลยก็คือทุกอย่างทำเหมือนกันเลยเพียงแค่ว่าเราจะทำใน2ห่วงตรงนี้นะคะหลังจากที่เราถักได้2ห่วงแบบนี้นะคะเป็นสายเดียวกันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าเราจะมาเชื่อมต่อเข้ากับตัวนี้ถามว่าถ้าเราเชื่อมต่อกับตัวนี้ก่อนแบบนี้แล้วเราค่อยมาถักสายได้ไหมได้เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันจะยากต่อการถักนิดนึงนะคะก็เลยแนะนำว่าให้ถักสายให้เสร็จก่อนนะคะติดกับห่วงแบบนี้แล้วเราค่อยมาติดเข้ากับตัวกระเป๋าแบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปถักสายให้เสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี่ KJ ก็ถักสายตรงนี้เสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาประกอบเข้าด้วยกันกับฝั่งนี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นด้านหน้าของกระเป๋านะคะก็คือเราจะสอดปลายตรงนี้เข้าไปนะคะแบบนี้นี่นะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็เย็บได้เลยนะคะโดยจะใช้เข็มเก็บปลายไหมแล้วก็สอดไหมเข้าไปในเข็มแบบนี้นะคะแล้วก็เย็บประมาณนี้ก็คือแทงนี่นะคะก็คือเย็บให้ส่วนตรงเนี้ยติดกันแบบนี้แค่นี้นะคะอันนี้เราก็เหลือไว้แบบนี้นะคะแค่เย็บให้มันติดกันนะคะฝั่งนี้เราก็จะทำเหมือนกันเลยแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเย็บติดเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะนี่ก็เดี๋ยวเราจะเย็บให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่เย็บเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ KJ ได้ติดตัวกระดุมสีทองตรงนี้นะคะก็ถ้าเพื่อนๆมีก็สามารถติดได้นะคะหรือว่าสามารถติดกระดุมอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆชอบกันเลยนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นด้านในแบบนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาทำตัวสายหูรูดของกระเป๋านะคะอันนี้ KJ ได้ถักไว้แล้วนะคะนี่ก็วิธีการถักนะคะ KJ จะใช้เข็มเบอร์7/0นะคะในการถักนะคะก็ KJ จะถักทั้งหมด135โซ่นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าอยากได้โซ่ยาวประมาณไหนนะคะอันนี้ KJ ก็ถักนะคะทั้งหมด2เส้นนะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ
ใส่ตัวสายหูรูดกันเลยนะคะ วิธีการใส่นะคะ KJ จะใช้เข็มตูนิเชียตัวนี้นะคะในการใส่ตัวสายนะคะ ก็เริ่มต้นนะคะ KJ ก็จะแทงเข็มเข้าไปแบบนี้นะคะนี่หลังจากนั้นนะคะก็ใช้เข็มเกี่ยวแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะแทงอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราก็จะเอาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะคะเกี่ยวแล้วก็ดึงนี่นะคะก็จะออกมาประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็จะจัดให้ตัวสายเนี่ยค่ะมันเท่ากันทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะแล้วเราก็ผูกตรงปลายแบบนี้นะคะถ้าใครมีลูกปัดที่เป็นลูกปัดไม้ค่ะสามารถร้อยตรงปลายตรงนี้ได้นะคะก็เดี๋ยว KJ จะใส่เป็นลูกปัดไม้ร้อยตรงนี้นะคะนี่เราก็จัดทรงให้สายทั้งสองฝั่งเท่ากันนะคะนี่ประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาร้อยอีกฝั่งหนึ่งตอนฝั่งนี้เราก็เริ่มจากฝั่งนี้ใช่ไหมคะพออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็จะเริ่มจากฝั่งตรงข้ามนะคะเราก็จะแทงเข็มเข้าไปแบบนี้แล้วก็เกี่ยวแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้แล้วก็สอดฝั่งนี้เหมือนกันแล้วก็ดึงจากนั้นก็ผูกตรงปลายนี่นะคะแล้วก็จัดทรงให้เท่ากันแบบนี้นี่นะคะนี่เวลาเราจะรูดเราก็จะรูดแบบนี้นี่นะคะดึงออกแล้วก็รูดแบบนี้นะคะนี่ก็เดี๋ยว KJ จะไปใส่ลูกปัดตรงปลายตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ